ถนนคนเดินริมเจ้าพระยาเฮ้ยมีตกกุ้งด้วยเฮ้ยดูชื่อร้านเนี่ยยิงแม่งเลย หมูกระทะ39 บาทอยากนั่งตรงเนี้ยเวิร์กอ่ะหมึกไข่ตัว20เองดูดิเฮ้ยมีเมี่ยงกีบัวด้วยนี่เขาเพ้นสีในสวนขอขึ้นชิงช้าแป๊บนึงนะรอบตรงนี้นะพี่แล้วก็ทางกลับรถนะพี่ทางกลับรถแล้วก็ไปฝั่งนู้นเลยมีบ้านลมนะบ้านลมอยู่ในสวนนะพี่ถ้ายังไม่มีคนก็นั่งไปเรื่อยๆนะ ยิงขวดน้ำหวานทุกคนตรงสะพานพระปิ่น9นะจ๊ะนี่งานวันแรกนะ22 ถึง 31นะฮะแต่ก่อนเราเคยเล่นนะเด็กๆเราชอบไงคือพี่ๆก็ขับมอไซค์มาแบบเดินมาดูได้นะเหมือนจริงมากเลยอ่ะมีเต่าแกตบี้กระต่ายมีไก่ข้างใต้ของสะพานพระปิ่น9นะทุกคนเรื่องอะไรอ่ะไม่เคยดูอ่ะเนี่ยข้างบนไม่อะไรเดี๋ยวให้ดูข้างล่างเดี๋ยวดูข้างล่างเอาดิมาทางเรือนี่สะดวกถนนคนเดินริมเจ้าพระยานะครับเลยพามาเดินนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้มานั่งเล่นริมน้ำได้เลยงานถนนคนเดินนะจัดร้านน่ากินจังเป็นกระดาเป็ดปูทุเรียนหนอนจิเมโจไตมีช้างด้วยเขาวางเต็นท์ไว้เลยทุกคนหอยเชอรี่มาเลยฮะแวะมาได้เลยมีร้านทะเลก็มีนะนี่ความใหญ่ของหอยนานะหมึกบดก็มันก็มาจากนี้นะพอเผาปั๊บเนื้อมันกำลังแบบนุ่มๆใช่ไหมใช่ครับผมแล้วก็ใส่เป็นผงใช่ไหมพี่ใช่ อ๋อใส่ข้าวโพดเป็นมันแล้วก็ใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่ชีสไอ้ยา60 70 80เฮ้ยอันนี้ก็จะขอลองไอติมไมโลหน่อยนะและไอสีขาวคือนมอ๋อนมฮอกไกโดด้วยโอ้โหงั้นขอทูโทนเลยแล้วกันนะเฮ้ยขนมอะไรอ่ะหนมหนึบเราเดินตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วเรายังเดินไม่ครบเลยวิจีถูกอ่ะ20 บาทนี่20 บาทก็อิ่มกันได้แล้วเนี่ยดูภูเขาไฟเลยอ๋อเติมภูเขาไฟฟรีด้วยเนี่ยก็จะมีเป็นซอยอย่างนี้อีกซอยนี้อีกแล้วก็ซอยนอกอีก ห่อละ43 ห่อ100วันนี้ไข่ปิ้งนะทุกคนขนมลาม้วนอ๋อเอาใส่แล้วก็จิ้มแล้วก็กินเลยผัดไข่5 บาทมันเกลียวแล้วก็ของดองโอ้เกี๊ยวซ่าโคตรใหญ่เลยโคตรน่ากินเลยหมูย่างน้ำตกสตรอเบอรี่20 บาทมันปูเหรอเป่าก่อนนะพี่มันร้อนนะเต่าก่อนนะเป็นมันอ่ะมันเค็มๆเหมือนมันเค็มๆปูไม่ขาวด้วยเนาะมันไม่ขาวอ่ะอยู่ที่คนทำพี่อยู่ที่คนทำใช่ครับนี่ต้องถ่ายคนทำกันผมเคยกินแล้วมันคาวไงก็เลยไม่ชอบอันนี้เป็นมันสดไม่คาวอ๋อเลี้ยงนะขนมครกญี่ปุ่นอันนี้เราไม่เคยเห็นนี่ขนมไทยนี่หากินยากอย่างเงี้ยอันนี้ทองเอกค่ะทองเอกจันทร์3 มงกุฎนี่ขนมไทยทองเอกเสน่ห์จันทร์ไม่มีใครมาขายตลาดนะผมว่าใช่หากินยากแต่ตัวนี้คือเอกลักษณ์ของร้านเราอ๋อนี่เป็นเอกลักษณ์ของร้านอ๋อเป็นลูกเต่าที่ร้านเรือนขนมไทยอตกเนี่ย25 บาทถูกทุกคนเนี่ย5 บาทเบ็ดใหญ่ที่เนี่ยแบบนี่ลองข้าวไผ่ทอดแบบนี้นะเพิ่งเปิดดูจัดงานที่ไหนครับอยู่ตรงสะพานพระปิ่น9จ้า2 ฝั่งทางลงของสะพานพระปิ่น9เลยฮะริบ5 บาทนะเนี่ยนี่ไข่นะ25 บาทนะชุลีพรมีน้ำอ้อยบูธมีโค้กใช่ไหมแล้วก็มีนี่ทับทิมนี่คั้นสดนะคั้นสดด้วยแล้วก็มีน้ำส้มนะมีน้ำส้มอันนี้มีซอสหม่าล่าด้วยรสชาติออกหวานเผ็ดหวานต้นเผ็ดปลายนะแวะมานะวัดดาวอีอ้วนนะอีอ้วนหม่าล่านะผมไม่ได้ด่านะพี่ งานมีตั้งแต่วันที่22 ถึงวันที่31 มกรานะฮะนี่หมูกระทะถ้าใครมา39 บาทที่นั่งแบบนี้เลยบรรยากาศเป็นไงทุกคนนี่นะ39 บาทน้ำจิ้มอันนี้นะหมูเซต39นะนี่นะแล้วก็ผักพอร้อนๆเสร็จปั๊บลงน้ำซุปหน้าคนบอกร้านแก๊สปิดเลยนะป่านไงโดนป่านนะถ้าไม่คุ้มผมไม่รู้ว่าไงแล้วโคตรคุ้มเลยเนี่ยที่ผมปิ้งมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมก็จะกินแบบนี้เลยป้าบเรียกเขาเลี้ยงอีกแล้วโอ้โห22 ถึง 31เป็นแวะมาน้องอุ้ยหมูกระทะมาเลยครับ
มาตามเข้ามานะ ตามมาเลย ลดให้ มีส่วนลดให้ ไม่ต้องรอแล้วถูกอยู่แล้ว น้องอุ้ยแล้วก็เว้นนะหมูกระทะ ใช่อันนี้เป็นรถบังคับแล้วก็รถแปลงร่างแบบนี้บิงซูนะไม่ใช่น้ำแข็งใสนะฮะนี่นะนี่เขาทำสดจริงนะทุกคนทางงานพรุ่งนี้แม่มากินแล้วมีนี่โอ้โหนี่ลงสดๆเลยลูกชิ้นสดนี่เครื่องเห็นไหมเครื่องเขาทำสดเลยนะข้าวหลามช็อตเชิญนวดตอกเส้นการกุศลตอกฟรี3 นาทีตอกฟรี3 นาทีเนี่ยพอผมหมุนคอปั๊บมันกรอบเลยอ่ะไม่เคยตอกเลยฮะไม่เคยตอกเลยเบาๆก่อนผมอยากรู้ว่าเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อไม่เคยมันจะช้ำได้นะตอกเห็นหน้าลุงแล้วโหแต่สมองจะหลุดไปข้างหน้าแล้ว หยอกถึง3 นาทีเตือนผมด้วยนะ3 นาทีแล้วลองทดสอบดูหน่อยทดลองน้ำจิ้มอยู่นี่รีวิวให้คนในไลฟ์ดูเนี่ย สบายไหมครับ กำลังนี่อยู่ฮะ ผมถือให้ไหมครับ มันจะไม่ต้องเปิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันต้องคุมมันนี่ไง อ๋อ ว่ะดีไหมดีไหมครับทุกคน ดีครับทุกคนแต่มันไม่ก๊อปแล้วอ่ะอันนี้ครบแล้วนะขอบคุณมากยังไม่จบแถมให้หน่อยมีแถมเจ็บไหมไม่เจ็บครับไม่เจ็บทนได้ไม่เจ็บดีขึ้นใช่ไหมครับดีขึ้นครับดีขึ้นทุกคนแวะไม่ได้เลยหน้าเซเว่นนวัตดุสิตหนึ่งใบแดงเท่านั้นทุกคนในไลฟ์บอก สบายมากๆเลยครับ โอเค แบบมันจะสบายขึ้นมากเลย มันจะเวลาถือกล้องถืออะไรอย่างเงี้ยไม่เหนื่อย ไม่ก๊อปเลยฝากด้วยอยู่ตรงหน้าวัดวัดดุสิตนี่ครับจอดด้านเนี้ยตรงตามรูตามเนี้ยจอดได้หมดเลยฮะจอดได้หมดเลยนี่ให้ดูห้องน้ำค่าเท่าไหร่จ๊ะ3 บาทอันนี้ห้องน้ำผู้ชาย3 บาทนะ3 บาทนี่ฮะนี่อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะ3 บาทนี่นะครับรถจอดกัน2 ฝั่งข้างทางเลยตรงไปก็จะข้ามไปทางฝั่งของสนามหลวงนะจ๊ะพี่ก่อนไปสะพานพระปิ่นนะเราวกซ้ายแล้วก็ไปที่งานได้เลยบ๊ายบายนะทุกคนโอ้โหกดกันไป 30,000 หัวใจเลยวะ69 แชร์สุดยอดไปค่ะแยกย้ายค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ